ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดีเทรดดิ้งนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการอ่านแท่งเทียนรวมถึงบอกวิธีการดูแรงซื้อแรงขายภายในแท่งเทียนนะครับว่าแต่ละแท่งเนี่ยมันมีแรงซื้อแรงขายอย่างไรซึ่งเมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของแรงซื้อแรงขายภายในแท่งเทียนแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงสามารถเอาไปประยุกต์กับเทคนิคอื่นๆได้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานในการดูแรงแท่งเทียนนะครับโดยการเทรดตามเทรนด์นั่นเองเป็นตัวอย่างนะครับเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับซึ่งตัวแท่งเทียนพวกนี้นะครับมันจะมีการบอกแรงซื้อแรงขายนะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับก็จะมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายถ้าเราเนี่ยนำเทคนิคการอ่านแท่งเทียนเนี่ยไปใช้คู่กับการดูเทรนด์หรือดูแนวโน้มนะครับมันจะทำให้เราเทรดแม่นยำขึ้นนะครับก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็รูปแบบการดูนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละอันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วเอาไปประยุกต์ใช้อย่างไรได้บ้างนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับหรือ candlestick นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น candlestick ซึ่งภายในกราฟแท่งเทียนที่เราเห็นกันนะครับภายในกราฟแท่งเทียนที่เราเห็นจริงๆแล้วนะครับมันคือราคาของสินค้านั้นๆที่เคลื่อนที่ตามปริมาณการซื้อขายภายในช่วงเวลาก็คือกรอบเวลาที่เราเลือกดูนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าตัวหนึ่งแท่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือจะมีกรอบเวลาเป็นตัวกำหนดครับโดยที่การเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อขายนะครับว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีการซื้อเยอะหรือมีการขายเยอะกว่านะครับก็เป็นพื้นฐานของกราฟที่เราเห็นนะครับทีนี้ยกตัวอย่างนะครับเช่นหากเราเลือกดูแท่งเทียนในกรอบเวลา1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็คือ time frame 1ชั่วโมงนะครับระยะเวลาแท่งเทียนนั้นนะครับเปิดและปิดจะใช้เวลา1ชั่วโมงถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกภาพถึงนาฬิกานะครับนาฬิกาเนี่ยมันเวลาที่จะนับเป็นชั่วโมงมันก็ต้องเคลื่อนที่ไปครบ60นาทีถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคำว่ากรอบเวลา1ชั่วโมงนะครับก็จะมี60นาทีนะครับภายใน60นาทีมันก็จะมี1นาทีนะครับทีนี้ภายใน1ชั่วโมงเนี่ยเมื่อเราเทียบเป็นนาทีนะครับเป็นกราฟแท่งจะเริ่มเปิดแท่งที่ 0.1 นาทีและปิดแท่งเมื่อเคลื่อนที่ครบ60นาทีก็คือ1ชั่วโมงนั่นเองจากนั้นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแท่งต่อไปเรื่อยๆตามเวลาที่เคลื่อนที่นั่นเองนะครับอย่างนี้ก็ใช้เวลา1ชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็รวมกันเป็น3ชั่วโมงนะครับทีนี้การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยก็คือจะเคลื่อนที่ตามปริมาณการซื้อขายนะครับปริมาณการซื้อขายก็คือวอลลุ่มนะครับภายในกรอบเวลานี้นะครับก็คือกรอบเวลา1ชั่วโมงเนี่ยราคาอาจมีช่วงเวลาที่มีปริมาณการซื้อมากกว่าขายหรือขายมากกว่าซื้อสลับกันไปมาแต่เมื่อปิดแท่งเราถึงจะทราบว่าผลรวมของการซื้อขายฝั่งใดเป็นฝ่ายชนะอันนี้เป็นพื้นฐานทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือตัวแท่งเทียนอย่างที่บอกไปนะครับมันมีราคาบวกปริมาณบวกกรอบเวลานะครับถึงจะเกิดเป็นแท่งเทียนแบบนี้ทีนี้พื้นฐานของเขานะครับเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมาเป็นกรอบแบบนี้ใช่ไหมข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกรอบเวลานะครับเส้นนี้ตรงนี้เป็นราคานะครับข้างล่างกรอบราคาตรงนี้ผมให้เป็น time frame day นะครับเรามาดูนะครับราคาเนี่ยเริ่มต้นที่0ใช่ไหมแล้วก็มีการขึ้นไปที่1เหรียญนะครับในวันแรกจากนั้นนะครับถ้าเราเอาในส่วนของราคาเนี่ยบวก time frame มาพลอตเป็นกราฟมันก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ1แท่ง
จากนั้นในวันที่2นะครับจากวันที่1ถึงวันที่2เนี่ยราคาเนี่ยคือมีปริมาณการซื้อขายจาก$1ขึ้นไปที่$3ในวันที่2นะครับนี่ปิดจบวันที่2ปรากฏว่าตัวราคาเนี่ยก็อยู่ที่$3ราคานี้อาจจะเปรียบเป็นไข่ไก่ก็ได้นะครับไข่ไก่ขึ้นจาก0มา1เหรียญแล้วขึ้นไป$3นะครับมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับไข่ไก่นะครับที่วันที่2เนี่ยอยู่ที่$3ใช่ไหมโดนเทขายลงมานะครับก็คืออาจจะมีปริมาณไข่ที่เยอะแล้วมีคนขายเยอะมันก็ทำให้ราคาร่วงนะครับจากนั้นราคาก็ร่วงลงมานะครับจบวันที่3ราคาร่วงมาที่$1นะครับภาพกราฟเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้นะครับที่ร่วงจากราคา$3มาเหลือ$1นะครับทีนี้ปรากฏว่าวันที่3ถึงวันที่4เนี่ยตัวราคาไข่ไก่ของเราเนี่ยเคลื่อนที่จาก$1นะครับพุ่งไปทีเดียวเลยนะครับมาที่$5ผ่าน$4ไปที่$5เลยนะครับจบวันที่4เนี่ยก็ปิดราคาที่$5นะครับเราก็จะเห็นลักษณะกราฟที่เป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะครับจากราคาเปิดถึงราคาปิดของวันที่5นะครับจากนั้นจากวันที่4ถึงวันที่5ปรากฏว่ามีการเทขายมาเล็กน้อยราคาก็ร่วงมาที่$4นะครับนี่คือปิดจบแท่งวันที่5นะครับลักษณะกราฟที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นสีแดงที่มีราคาเปิดอยู่เริ่มจากตรงนี้และปิดตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมทีนี้เมื่อเรามองเป็น time frame day ที่มี5แท่งก็คือ5วันเราจะเห็นลักษณะเป็นทั้งหมดเนี่ย5แท่งนะครับแต่ถ้าเราไปดูกราฟนะครับใน time frame week นะครับตัวราคาเริ่มต้นภายใน5วันเนี่ยก็คือเริ่มจากราคาตรงนี้ก็คือราคา0สมมุติว่าราคา0ก็คือราคาตรงนี้นะครับจากนั้นภายในแท่งเนี่ยมันก็มีการขึ้นลงนะครับจนมาจุดสูงสุดนะครับที่กราฟเคยขึ้นไปก็คือตรงนี้นะครับถ้าดูใน time frame week ก็คือตรงนี้นั่นเองจากนั้นราคาก็เคลื่อนที่ลงแล้วก็ปิดแท่งจากนั้นราคาก็เคลื่อนที่ลงแล้วก็ปิดแท่งนะครับมันก็จะทำให้เกิดไส้นะครับนี่ก็เป็นพื้นฐานนะครับที่ผมใช้ดูคร่าวๆเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละอย่างนะครับว่าส่วนประกอบของแท่งเทียนคืออะไรนะครับแล้วก็รวมถึงวิธีการใช้งานนะครับมาดูนะครับตัวพื้นฐานกราฟแท่งเทียนนะครับอย่างที่บอกไปเนาะมันคือราคาบวกปริมาณการซื้อขายบวกกรอบเวลานะครับเราจะเห็นว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับมันจะมีตัวที่เป็นราคา offer หรือราคา arc ตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นราคา bid ก็คือราคาเสนอซื้อราคาเสนอขายนั่นเองเวลาที่เราเทรดกันเนี่ยเราก็เทรดภายใต้ตัวสัญญาที่มันมีการซื้อการขายแบบนี้นะครับซึ่งคำสั่งเหล่านี้นะครับเมื่อนำมาสร้างเป็นแท่งเทียนนะครับโดยมีกรอบเวลาเป็นตัวกำหนดการเปิดปิดของแท่งเทียนมันจะทำให้เกิด4องค์ประกอบจำเอาไว้นะครับ4องค์ประกอบที่เราจะได้เรียนกันนะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่เมื่อราคาบวกปริมาณบวกกรอบเวลามันจะทำให้กราฟแท่งเทียนเนี่ยเกิด4องค์ประกอบก็คือราคาเปิด Open Price ราคาสูงสุดที่กราฟเคยขึ้นไปราคาต่ำสุดก็คือราคาที่กราฟเนี่ยเคยลงไปและราคาปิดก็คือราคาเนี่ยมีการเคลื่อนที่จากจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดมาปิดนั่นเองก็คือ Close Price นะครับทีนี้เรามาดูตัวแท่งเทียนกันบ้างนะครับเวลาที่ราคามันเปิดปิดเนี่ยเราเนี่ยสามารถอ่านจากแท่งเทียนได้อย่างเช่นแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้ราคาเปิดของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้จากนั้นนะครับราคาเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนที่ลงเกิดราคาต่ำสุดนะครับสักพักเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วไปจุดข้างบนนี้
ตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดจากนั้นเคลื่อนที่ลงมาอันนี้ก็จะเป็นราคาปิดนะครับในลักษณะของราคาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมวาดให้ดูอันนี้ราคาเปิดนะครับเคลื่อนที่ลงแล้วก็จากนั้นเกิดแรงซื้อขึ้นไปปุ๊บจากนั้นมีขึ้นไปอีกแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ปิดราคานะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นราคาสูงสุดที่กราฟก็คือที่ราคานั่นแหละเคยเดินทางไปถึงนะครับพอเราเอามาเทียบกับ time frame เนี่ยมันก็จะต้องมีเวลาปิดแท่งก็คือเช่นจบ1ชั่วโมงนะครับมันก็ต้องปิดแท่งที่ตัว60นาทีใช่ไหมแต่ภายใน1ชั่วโมงเนี่ยกราฟมันก็มีการขึ้นลงตามแรงซื้อแรงขายนะครับก็อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับราคาเปิด Open Price ราคาปิดก็คือราคาเนี่ยที่เคยปิดนะครับส่วนราคาสูงสุดก็คือราคาที่เคยขึ้นไปและมีการปฏิเสธลงมานะครับบางทีเนี่ยมันจะไปเจอแท่งเทียนที่แบบอาจจะไม่มีไส้นะครับบางทีเนาะก็ราคาสูงสุดก็อาจจะเป็นราคาเดียวกับราคาปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูแท่งเทียนสีแดงกันบ้างราคาเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับราคาเปิดจากนั้นราคามีการเคลื่อนที่แล้วก็มีการลงมานะครับปรากฏว่าอันนี้คือจุดสูงสุดนะครับนี่เห็นไหมก็คือจุดที่กราฟเนี่ยเคยขึ้นไปแล้วมีการลงมาตรงนี้ก็จะเป็นราคาเปิดเนาะอันนี้ราคาสูงสุดจากนั้นกราฟก็มีการเคลื่อนที่ลงก็คือราคามีแรงขายมากกว่าแรงซื้อลงมานะครับมาถึงตรงนี้จากนั้นมีการขายลงไปต่อไปจนจุดต่ำสุดตรงนี้แล้วเกิดการดีดขึ้นก็คืออาจจะมีแรงซื้อในบริเวณนี้เล็กน้อยพอจบชั่วโมงนะครับราคาก็ปิดตรงนี้นั่นเองมันก็จะทำให้เกิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับก็ดูนะครับราคาเปิดราคาปิดนี่เป็นราคาสูงสุดที่กราฟก็คือที่ราคานั่นแหละเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับราคาต่ำสุดนะครับที่ราคาเนี่ยเคลื่อนที่ลงมานะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับทีนี้ตัวภาษาอังกฤษที่เรามักจะเจอบ่อยนะครับก็คือราคาสูงสุดก็คือ high อันนี้พยายามจำไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เจอในช่วงบทเรื่องการวิเคราะห์โครงสร้างราคานะครับแล้วก็มี low นะครับlow high low นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ไปสไลด์ถัดไปนะครับทีนี้หากเราดูในช่วงกรอบเวลานะครับอย่างเช่นว่า1ชั่วโมงนะครับ time frame 1ชั่วโมงหากในกรอบเวลานั้นนะครับแท่งเทียนนั้นเป็นแท่งเทียนสีเขียวในกรอบเวลา1ชั่วโมงแท่งเทียนเป็นสีเขียวหมายความว่าราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดเรามักจะเรียกแท่งเทียนนี้ว่า bullish candle นะครับก็คือแท่งเทียนที่เป็นแท่ง bullish นะครับตัว bullish เนี่ยมันย่อมาจากภาวะกระทิงนะครับตัวเวลาที่กระทิงสู้กันเนี่ยมันจะใช้เขาขวิดกันนะครับดังนั้นเนี่ยพอขวิดใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่ากราฟเนี่ยก็ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเอามาเทียบกันกับสภาวะกราฟที่มีการเปิดและปิดสูงกว่าราคาเปิดนั่นเองนะครับทีนี้มาที่แท่งเทียนสีแดงนะครับหรือ bearish candle นะครับความหมายก็คือราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดครับราคาปิดของเขาก็คืออยู่ข้างล่างราคาเปิดของเขาเนี่ยก็มักจะอยู่ข้างบนนะครับตัวที่เป็น bearish candle นะครับ bearish candle เนี่ยตัว bear ก็คือหมีนะครับหมีภาพจำของเขาเนี่ยเวลาที่ต่อสู้นะครับเขาจะใช้อุ้มเท้าในการตะปบนะครับหรือขย่ำนะครับถ้าหมีเนี่ยเวลามันสู้มันจะใช้เท้าตะปบใช่ไหมมันก็จะเริ่มจากการที่ง้างเท้าก่อนก็คือราคาเปิดเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับพอมันตะปบปุ๊บเขาเนี่ยก็เอามาเทียบกับตัวที่เป็นราคาปิดกับราคาเปิดเนี่ยราคาปิดมันก็จะอยู่ต่ำกว่าก็เป็นคำเรียกที่เชิงใช้การต่อสู้ของสัตว์เนี่ยมาเปรียบเทียบ
นะครับเป็นแท่งเทียนหรือเป็นภาวะตลาดเช่นบูรันหรือบูริตเนี่ยมันก็แปลว่าช่วงภาวะตลาดที่มีขาขึ้นครับเราก็จะมักจะเจอแท่งสีเขียวมากกว่าแท่งสีแดงนะครับแต่ถ้าแบริตหรือภาวะแบนะครับมันก็จะเจอแท่งเทียนที่เป็นลักษณะสีแดงเนี่ยมากกว่าสีเขียวนั่นเองนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปสังเกตดูได้นะครับทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะเลือกใช้สีที่แตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยเข้าใจรูปแบบการเคลื่อนที่ทั้งราคาเปิดราคาปิดนะครับเราจะใช้สีไหนก็ได้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นสีดำสีขาวสีเทาหรือบางคนเนี่ยก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินไปเลยนะครับก็แล้วแต่คนถนัดนะครับทีนี้ส่วนประกอบของแท่งเทียนที่เราเรียนไปเมื่อกี้มันจะมีราคาเปิดราคาปิดราคาสูงสุดใช่ไหมแต่ในทางเทคนิคนะครับที่เราเรียกกันนะครับก็คือตัวส่วนที่เป็นจากราคาเปิดถึงราคาปิดเนี่ยเราจะเรียกเป็นเนื้อเทียนนะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยราคาเปิดจะอยู่ด้านบนราคาปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับมันก็เรียกเนื้อเทียนเหมือนกันนะครับภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเป็น body candle หรือ candle body นะครับทีนี้จากช่วงราคาสูงสุดถึงราคาปิดเนี่ยเขาจะเรียกเป็นไส้หรือภาษาอังกฤษจะเรียกเป็น wick ตัวสีแดงก็เหมือนกันนะครับจะเรียกเหมือนกันเลยตัวที่เป็นเหมือนทึบๆแบบเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นเนื้อเทียนส่วนที่เป็นไส้นะครับก็คือให้นึกถึงไส้เทียนนะครับที่เวลาที่เราจุดไฟเนี่ยมันก็จะมีเป็นไส้ใช่ไหมแต่ตัวเนื้อเทียนเนี่ยมันจะเป็นลำเป็นปล้องแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อหานะครับเพื่อนๆสามารถจดตามได้นะครับเนื้อเทียนหรือ candle body นะครับคือส่วนที่เป็นแท่งเทียนนะครับก็เป็นแท่งแบบนี้ไส้เทียนหรือ candle wick นะครับคือส่วนที่เป็นของไส้เทียนนะครับก็คือเป็นไส้ของเทียนนะครับเป็นไส้ของแท่งเทียนตรงนี้นะครับสนับสนุนเราด้วยการกด subscribe หรือ donate ผ่าน Super Thanks ได้แล้ววันนี้ทีนี้นะครับมาถึงเนื้อหาที่เป็นส่วนสำคัญของเรานะครับ candle body หรือเนื้อเทียนเนี่ยบอกอะไรเราก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเรียนวิธีการอ่านแรงซื้อขายกันนะครับมาดูเนื้อหาด้านล่างก่อนนะครับเนื้อเทียนนะครับจะบ่งบอกถึงการมีแรงขายหรือแรงซื้อที่แข็งแกร่งในทิศทางนั้นในขณะที่บอดี้หรือเนื้อเทียนเนี่ยที่เล็กนะครับบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงของการเคลื่อนไหวของราคานะครับบ่งบอกถึงความลังเลใจนะครับอย่างเช่นแบบพวกนี้เนาะมันมักจะมีแบบเส้นแท่งแค่นี้นะครับมันไม่มีแบบเป็นปล้องๆเหมือนเนื้อเทียนเนี่ยก็จะแสดงถึงความลังเลใจของตลาดทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับในช่วง time frame นั้นนั่นเองทีนี้เรามาดูตัวบูริต candle นะครับในภาวะที่มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยแบบเป็นแท่งลำใหญ่ยาวเนื้อแน่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าภายใต้แท่งเทียนที่เราเห็นเนี่ยมันคือราคาที่เคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาลองไล่กันนะครับตรงนี้เป็นราคาเปิดราคาเปิดโซนนี้นะครับนี่เป็นราคาแท่งปิดของแท่งนี้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับมันจะเปิดใกล้ๆกันฟึบแล้วเราลองมาไล่ราคาดูว่าราคามันเริ่มจากตรงนี้นะจากนั้นนะครับราคาเริ่มตรงนี้จากนั้นมีการแรงขายลงมาเล็กน้อยกลายเป็นไส้แล้วก็ขึ้นไปนะครับจากนั้นมีแรงขายเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปอีกเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นมากกว่าลงนะครับส่วนลงเนี่ยมีแค่นี้เองนะครับทีนี้อยากให้ลองดูในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับราคาเริ่มซื้อตรงนี้ขึ้นไปนะครับจากนั้นนะครับมีแรงขายเล็กน้อยช่วงนี้มีแรงขายเล็กน้อยนะครับจากนั้นเปลี่ยนแท่งราคาเกิดการขึ้นไปอีกนะครับก็คือมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าราคาที่เราเห็นภายใต้แท่งเทียนเนี่ย
มันมีแท่งสีเขียวกับสีแดงเนี่ยเมื่อเทียบกันเนี่ยส่วนไหนมันเยอะกว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็คือแท่งสีเขียวนะครับถูกไหมเห็นไหมว่าตัวราคาที่เป็นราคาขายเนี่ยมีแค่นิดเดียวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในลักษณะแรงซื้อมากกว่านะครับนี่ก็เป็นที่มานะครับทีนี้มาในส่วนของตัวแท่งสีแดงกันบ้างนี่นะครับราคาเปิดราคาเปิดตรงนี้ราคาปิดของแท่งนี้จากนั้นราคาเปิดของแท่งที่2และราคาปิดตรงนี้เราลองมาไล่ราคาดูนะครับตรงนี้นะครับมีการเปิดราคาบริเวณนี้จากนั้นมีแรงซื้อขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างแล้วก็ปิดแท่งจากนั้นก็เริ่มแท่งใหม่เป็นแรงขายมาเลยปึ๊บนี่แบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราดูด้วยแรงตัวเปรียบเทียบด้วยแรงเนี่ยก็ลองดูอย่างนี้แท่งสีแดงนะครับเปิดแท่งแบบนี้ตรงนี้นะครับจากนั้นมีแรงซื้อขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็โดนตีกลับลงมาปึ๊บมีแรงซื้อตรงไส้ตรงนี้นิดนึงเราก็อาจจะใส่สีเขียวให้นิดนึงนะครับปึ๊บจากนั้นเปิดแท่งที่2เคลื่อนที่ลงวืบมาเลยนะครับเห็นไหมทีนี้เราก็ลองมาดูนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีแรงอะไรมากกว่าครับก็ชุดนี้เป็นแท่งแรงขายตรงนี้เป็นช่วงที่มีราคาการซื้อนิดนึงแล้วก็มีแท่งที่เป็นช่วงบ่งบอกถึงมีการขายปรากฏว่าถ้าเทียบกันทั้ง3ช่วงเนี่ยปริมาณการขายเนี่ยก็ยังเยอะกว่าแรงซื้ออยู่ดีให้ดูตัวที่ผมวาดเนี่ยเป็นปริมาณการซื้อขายนะครับเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับไปสไลด์ถัดไปนะครับต่อมานะครับ Candle Wick ไส้เทียนนะครับบอกอะไรเราไส้เทียนนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า Wick บอกว่ามีการปฏิเสธราคาที่ระดับนั้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนนะครับว่ามันหมายความว่ายังไงซึ่งตัว Wick ที่ยาวกว่า Body นะครับบ่งบอกถึงการปฏิเสธราคาที่รุนแรงมาดูตัวอย่างแรกกันนะครับอันนี้นะครับซึ่งตัวแท่งเทียนตัวนี้นะครับเราจะสังเกตว่าราคาเปิดจะอยู่ตรงนี้ราคาปิดอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีไส้ยาวๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราลองมาไล่เป็นช่วงเวลาที่เขาเคลื่อนที่ดูนะครับลองดูนะตรงนี้นะครับมีการเปิดตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเปิดตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่และสักพักก็มีแรงเทขายลงมาก็คือมีแรงขายนั่นเองในช่วงเวลาที่ไปถึงจุดบนสุดแล้วปึ๊บเทขายลงมาจนถึงราคาปิดตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือราคาปิดอันนี้คือราคาเปิดอันนี้คือราคาสูงสุดนะครับอาจจะเลยนิดนึงแต่ว่าก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันบ่งบอกถึงการปฏิเสธราคาอย่างไรถ้าเราเข้าใจเวลาที่มองเนี่ยมองให้เป็นเหมือน time frame ในช่วงเวลาที่เขามีการเคลื่อนที่นะครับอย่างตรงนี้เคยขึ้นไปแล้วก็ลงมาใช่ไหมครับไอตัวที่มันลงมาเนี่ยมันมาหักล้างกับราคาที่เคยขึ้นไปนั่นเองเห็นไหมช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงราคาที่เป็นราคาปิดแล้วก็ราคาสูงสุดเราจะเห็นว่ามีแรงซื้อขึ้นไปแล้วก็มีแรงขายลงมาถึงราคาปิดตรงนี้ถ้าเราสรุปนะครับมันยังคงเหลือแรงซื้ออยู่นะครับเห็นไหมตรงเนี้ยคืออันนี้คือแรงซื้อที่ยังคงหลงเหลืออยู่ส่วนด้านบนเนี่ยมันเคยขึ้นไปแล้วถูกเทขายลงมาทำให้ช่วงเวลานี้นะครับมันถูกหักลบกันก็คือแรงซื้อที่ขึ้นไปแล้วแรงขายที่ลงมามันเท่ากันนั่นเองดังนั้นนะครับเราก็จะตีความมันว่าเป็นการปฏิเสธราคาแรงซื้อแล้วมีแรงขายลงมานะครับแบบนี้นะครับก็คือมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงขายนั่นเองก็คือสักพักเนี่ยก็คือตอนแรกมันขึ้นไปปฏิเสธราคาด้วยแรงขายลงมานะครับแต่แรงซื้อยังเป็นฝ่ายชนะอยู่ทำไมแรงซื้อยังเป็นฝ่ายชนะอยู่ก็เพราะว่ามันยังปิดแท่งเป็นสีเขียวนั่นเองเห็นไหมราคาปิดเนี่ยราคาปิดตรงนี้
ยังสูงกว่าราคาเปิดทำให้แรงซื้อยังเป็นแรงที่เป็นฝ่ายชนะอยู่ครับเพียงแค่บ่งบอกว่ามีแรงปฏิเสธราคานะซึ่งถ้าเราเอาไปใช้คู่กับแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงแรงขายอย่างพวก bearish candle นะครับที่มันเป็นแท่งแบบแท่งยาวๆสีแดงแบบเนี้ยถ้ามารวมกันมันหมายความว่ามีการขึ้นไปแล้วปฏิเสธราคาลงมาแล้วก็ลงไปต่ออะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้คร่าวๆไปก่อนนะครับก็รูปแบบนี้นะครับถ้าเราเนี่ยไปเจอในลักษณะแบบนี้นะก็พยายามดูเป็นการเคลื่อนที่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะมันคือช่วงหนึ่งนะครับที่ราคาเนี่ยเคยขึ้นไปนะครับแล้วถูกเทขายลงมาแบบนี้นะครับแต่แรงซื้อยังคงชนะอยู่นั่นเองต่อไปตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างนี้อันนี้เป็นราคาเปิดราคาเปิดอยู่ตรงนี้ราคาปิดอยู่ข้างบนราคาต่ำสุดที่เคยลงมาก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูก็ได้นะครับว่ามันบ่งบอกถึงอะไรเราบ้างนะครับอันนี้เป็นที่ผมเขียนไว้นะมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงซื้อและแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะชัดเจนก็เป็นลักษณะที่มันทิ้งไส้แบบนี้เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเริ่มจากราคาเปิดตรงนี้นะครับมันเคยมีช่วงหนึ่งที่ลงไปถึงตรงนี้แสดงว่ามันเคยมีแรงขายลงไปถึงตรงนี้นะครับเป็นจุดต่ำสุดจากนั้นนะครับมีแรงซื้อดึงกลับขึ้นมาเป็นการปฏิเสธแรงขายนั่นเองมีแรงซื้อดึงกลับขึ้นมาจากนั้นมาถึงแท่งปิดเลยนี่นะครับตรงนี้เห็นไหมว่าครั้งนี้จะต่างจากครั้งก่อนนะที่ตัวแรงซื้อของเขาเนี่ยยังเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมแล้วก็เคยขึ้นไปแล้วมีแรงขายตบลงมาแบบนี้นะครับเป็นหักล้างกันเนาะตรงนี้ส่วนอันนี้นะครับมันหักล้างกันแล้วก็ไปชนะถึงด้านบนเลยนะครับแสดงว่าอันนี้นะครับถ้ามันทิ้งไซด์ด้านล่างเนี่ยแสดงว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยเคยเคลื่อนที่ลงไปก็คือมีแรงขายลงไปจากนั้นก็โดนซื้อขึ้นมาคืนจนปิดแท่งสูงกว่าราคาเปิดนั่นหมายความว่าไอ้แท่งแบบนี้นะครับแรงซื้อนะครับเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับต่างจากตัวนี้นะครับที่บ่งบอกแค่ว่าแรงซื้อยังเป็นฝ่ายชนะแต่มีการปฏิเสธราคาด้วยแรงขายนะครับพยายามดูให้เป็นวอลลุ่มแบบนี้นะครับเวลาที่กราฟเคลื่อนที่เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายนะครับมาดูตัวอย่างตัวที่3นะครับอันนี้เป็นแท่งสีแดงแล้วก็มีไส้ด้านล่างบ่งบอกถึงมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงซื้อแต่แรงขายยังเป็นฝ่ายชนะอยู่มันยังไงนะครับลองมาไล่กันดูนะครับอันนี้เป็นราคาเปิดอยู่ด้านบนนะครับราคาเปิดอยู่ตรงนี้ราคาปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีราคาต่ำสุดเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูนะครับเราลองมีช่วงขายลงไปถึงด้านล่างเป็นจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับสักพักหนึ่งมีแรงซื้อดึงกลับขึ้นมาถึงจุดปิดตรงนี้นะครับนี่ถึงจุดปิดตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าไอ้ช่วงที่มีแรงขายลงมาแล้วมีแรงซื้อกลับขึ้นไปเนี่ยมันถูกหักล้างกันแต่ว่าแท่งเนี่ยยังเป็นแท่งสีแดงอยู่นะครับแท่งยังเป็นแท่งสีแดงอยู่ซึ่งไอ้แท่งสีแดงเนี่ยมันบ่งบอกว่าราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดนั่นหมายความว่าแรงขายยังเป็นฝ่ายชนะอยู่แต่มีการปฏิเสธราคาด้วยแรงซื้อจากด้านล่างนะครับเห็นไหมไอ้ช่วงที่มันวิ่งลงไปเนี่ยมันมีแรงซื้อกลับขึ้นมาคืนจนปิดแท่งตรงนี้นะครับซึ่งไอ้แท่งพวกนี้นะครับมักจะเจอตอนที่ไปโดนแนวรับแล้วมีการดีดขึ้นที่บ่งบอกถึงมีแรงซื้อดันขึ้นมานั่นเองก็บ่งบอกว่ามีแรงซื้อปฏิเสธราคาแรงขายนะครับแต่ว่าแรงขายยังเป็นฝ่ายชนะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นสีแดงนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างตัวที่3กันบ้างตัวอย่างตัวที่3นะครับอันนี้เป็นราคาเปิดตรงนี้นะราคาเปิดราคาปิดนี่ราคาสูงสุดที่กราฟเคยเคลื่อนที่ไปเราลองไล่ดูนะครับราคาเปิดตรงนี้มีช่วงหนึ่งนะครับที่ราคาเคยขึ้นไปวิ่งไปนะครับมีแรงซื้อขึ้นไปจากนั้นพอถึงจุดสูงสุดตรงนี้ปรากฏว่ามีแรงเทขายลงมานะครับมีแรงขาย
ขายลงมาพอผ่านตรงนี้ไปเลยนี่เห็นไหมมาถึงจุดต่ำสุดนะครับถ้าแท่งแบบนี้นะครับที่ทิ้งไส้ด้านบนแล้วปิดแท่งเป็นสีแดงนั่นหมายความว่ามีการปฏิเสธราคาด้านบนนะครับในช่วงที่ทิ้งไส้เนี่ยด้วยแรงขายลงมานั่นเองก็คือมันมีแรงซื้อขึ้นไปแล้วก็มีแรงขายเทกลับลงมานะครับและแรงขายเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับซึ่งในรูปแบบของการใช้งานเนี่ยถ้าเราไปเจอแท่งแบบนี้ในช่วงที่เป็นแนวต้านนะครับแล้วเจอแท่งที่เป็นbearish candle ก็คือแท่งแดงสีเต็มต่อจากแท่งนี้นะครับมันบ่งบอกถึงว่ามีแรงขายที่แข็งแกร่งแล้วก็มีแรงขายปฏิเสธแรงซื้อที่มาหักล้างกันในช่วงนี้ด้วยนะครับก็เราเนี่ยก็สามารถเปิดเซลล์จากแท่งถัดไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ควบคู่กับแนวรับแนวต้านนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมให้ใน EP ถัดไปนะครับก็ติดตามไว้ด้วยนะครับทีนี้ผมมีข้อสังเกตที่อยากให้สังเกตไว้นะครับดูแท่งนี้นะครับแท่งนี้กับแท่งที่4นะครับเราจะสังเกตว่าลักษณะของแท่งเทียนเนี่ยจะทิ้งไส้ด้านบนเหมือนกันนะครับเห็นไหมมันทิ้งไส้ไว้ด้านบนเหมือนกันนะครับแต่เวลาตีความเนี่ยถ้าราคาทิ้งไส้อยู่ด้านบนแล้วราคาปิดยังสูงกว่าราคาเปิดอยู่นั่นหมายความว่าแรงตรงนี้นะครับแรงซื้อยังเป็นฝั่งซื้อที่เป็นฝ่ายชนะอยู่นะครับแต่กลับกันนะครับทางนี้ราคาเปิดอยู่ด้านบนแต่ราคาปิดอยู่ด้านล่างเห็นไหมราคาปิดเนี่ยมันต่ำกว่าราคาเปิดทำให้แท่งเนี่ยกลายเป็นสีแดงนะครับตรงนี้ถ้าเราตีความเนี่ยเราก็ตีความไปเลยนะครับว่าเนี่ยแรงขายมันชนะเพราะว่าพอมันขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันโดนตบกลับลงมาจนราคาปิดเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดมันบ่งบอกถึงแรงขายเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับนี่อันนี้คือรูปแบบการตีความจากแท่งเทียนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเวลาที่เราใช้งานพวกแท่งเทียนเนี่ยถ้าเราใช้แบบเดียวๆมันก็จะไม่มีความแม่นยำนะเราอาจจะต้องรอแท่งคอนเฟิร์มที่เป็นแท่ง bullish candle นะครับแท่ง bearish พูดผิดนะครับเป็นแท่ง bearish ก็คือเป็นแท่งที่บ่งบอกถึงปริมาณการขายที่รุนแรงอีกแท่งต่อจากแท่งนี้ก่อนจากนั้นเราก็เปิดเซลล์นะครับตามน้ำได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับบริเวณนั้นด้วยนะครับว่ามีแนวต้านหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการตีความแล้วก็การอ่านแรงแท่งเทียนแบบง่ายๆนะครับก็พยายามเอาไปสังเกตดูนะว่ามันเป็นแบบนี้แล้วก็มันบ่งบอกอะไรเราบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปนะครับสนับสนุนเราด้วยการกด subscribe หรือ donate ผ่าน Super Thanks ได้แล้ววันนี้มากันต่อนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าภายใต้แท่งเทียนที่เราเห็นเนี่ยอย่างเช่น1แท่งเทียน1ชั่วโมงถ้าเราไปดูในแท่ง15นาทีเนี่ย M15 มันก็จะเจอลักษณะกราฟในแบบที่มี4แท่งแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรให้ดูนาฬิกานะครับเริ่มจาก0ตรงนี้ใช่ไหมเลื่อนมาที่5นาที10นาที15นาทีทำให้เกิดแท่งนี้จากนั้นเคลื่อนที่จาก15ไปเป็น20 25 30ก็ทำให้เกิดอีกแท่งเป็นแท่ง15แท่ง15 2แท่งแล้วเคลื่อนที่จาก30ไป35 40 45ก็ทำให้เกิดอีกแท่งหนึ่งนะครับก็เป็นแท่ง15 3แท่งแล้วเนี่ยก็คือแท่งนี้แท่งนี้แท่งนี้จากนั้นนะครับจากตัว45เป็น50 55ครบ1ชั่วโมงมันก็จะทำให้เกิดแท่ง15อีก1แท่งนะครับพอเอามารวมกันเป็น1ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้แท่งแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราย่อยไปดูอีกในไทม์เฟรม5นาทีเนี่ยมันก็จะเจอลักษณะที่แบ่งย่อยขึ้นออกไปอีกนะครับอย่างเช่นแท่ง5นาทีเนี่ยก็เริ่มจากตรงนี้นะครับก็คือ00ใช่ไหมมาที่5นาทีเกิด1แท่งแล้วแท่ง5นาทีมาที่10นาทีก็นับเป็นอีก1แท่งนะครับนับก็คือเหมือนเป็นการนับคูณไปเลยนะครับ5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60เห็นไหมมันก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แท่งนะครับประมาณนี้นะครับก็ตัวอย่างเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่
เอาไว้ให้ดูเพื่อที่จะเข้าใจเรื่อง time frame ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ในส่วนของราคาที่มันมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนี้เป๊ะๆนะขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายฝั่งใดเยอะกว่าหรือมากกว่านะครับทีนี้มาดูการรวมแท่งเทียนกันบ้างเรื่องการรวมแท่งเทียนนะครับเป็นพื้นฐานที่ผมจะสอดแทรกเข้าไปนะครับในเรื่องของวอลลุ่มรวมถึงเรื่อง time frame ด้วยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งประโยชน์ของการรวมแท่งเทียนเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจภาพรวมของตลาดได้ดีขึ้นเช่นบางทีนะครับหากเราเนี่ยไม่สามารถเข้าใจแท่งเทียนบน time frame 1 วันได้นะครับเราเนี่ยสามารถลองรวมแท่งเทียนบน time frame 1 วันนะครับทั้ง2แท่งเนี่ยเพื่อสร้าง candlestick pattern มาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันใน EP ถัดไปด้วยแต่ว่าผมจะเกริ่นไว้ก่อนนะครับเพื่อสร้าง candlestick pattern บน time frame 2 day ได้ซึ่งมันช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจภาวะตลาดแล้วก็สถานการณ์ในช่วงนั้นได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงเริ่มจากตรงนี้ก่อนเวลาดูแท่งเนี่ยให้ดูจากซ้ายไปขวาเนาะอันนี้เป็นราคาเปิดนะครับแล้วก็นี่เป็นราคาสูงสุดของแท่งนี้นะครับนี่เป็นราคาเปิดของชุดนี้จากนั้นกราฟมีการขึ้นไปและลงมานะครับที่ตรงนี้ก็คือราคาต่ำสุดแล้วขึ้นไปปิดตรงนี้นะครับจากนั้นแท่งที่2อันนี้ลืมบอกไปแท่งที่1แท่งที่2นะครับเราจะรวมเป็น1แท่งจากนั้นแท่งที่2เนาะมันต่อกันก็คือตรงนี้ราคาเปิดแล้วมีการเคลื่อนที่ลงไปต่ำกว่าก็คือตรงนี้นะครับและมีแรงซื้อขึ้นมาเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ลงมานิดนึงทีนี้เราลองมาทำเป็นวอลลุ่มกันนะครับมันจะได้เข้าใจง่ายๆลงมาแบบนี้นะครับนิดนึงมีขึ้นไปลงมาฟึบเปลี่ยนแท่งนะครับจากนั้นเคลื่อนที่ลงนะครับแล้วมีแรงซื้อขึ้นมาถูกไหมฟึบแรงซื้อขึ้นมามีแรงซื้อฟึบกลบแรงขายไปหมดเลยนะครับจากนั้นมีแรงเทขายลงมาเล็กน้อยก็คือตรงนี้วาดรูปเกินไม่เป็นไรนะวาดรูปเกินนิดนึงนะครับเราก็ลองสังเกตดูนะครับว่าปริมาณโดยรวมปริมาณการซื้อขายโดยรวมเนี่ยมันอะไรเยอะกว่าแบ่งเป็นช่วงเลยนะครับอย่างช่วงนี้นะครับจุดสูงสุดจุดต่ำสุดแล้วแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ดูนะครับช่วงนี้มีแรงซื้อเนี่ยมีแรงขายแค่นิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารวม2แท่งแบบนี้นะครับและเรามองเป็นปริมาณการซื้อขายแบบที่เข้าใจการซื้อขายจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เรามองออกเลยนะครับว่านี่นะถึงแม้มันจะมีแท่งแดงนะครับแต่ไอปริมาณการซื้อขายที่นับจากต่ำสุดไปจุดสูงสุดเนี่ยแรงซื้อมันชนะนะครับเห็นไหมชนะชัดเจนมากเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ดูที่แท่งเทียนเป็นหลักแต่เราดูปริมาณการซื้อขายนั่นเองซึ่งมันเป็นแก่นของแท่งเทียนที่เราเห็นเลยนะครับซึ่งถ้าเรามองเป็นแท่งเทียนเนี่ยมันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือแท่งที่แบบมีไส้ยาวๆขึ้นมาเลยนะครับที่เป็น1แท่งเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองวาดแท่งเทียนให้ดูนะครับอันนี้เป็นราคาเปิดนะครับตรงนี้ราคาเปิดตรงนี้นะครับราคาเปิดราคาต่ำสุดราคาสูงสุดนะครับลองวาดดูเป็นแท่งเทียนนะครับลองวาดเป็นไส้แบบนี้ดูก่อนจากนั้นก็จุดสูงสุดแบบนี้แล้วก็ลากให้มันเป็นตัวราคานะครับลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมว่าเหมือนกันนะครับก็แก่นของแท่งเทียนเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันคือปริมาณการซื้อขายนะครับถ้าเราเข้าใจปริมาณการซื้อขายเนาะเราเนี่ยก็จะเข้าใจภาวะตลาดแล้วก็แท่งเทียนไปโดยปริยายนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันต่อนะครับทีนี้ตัวอย่างในครั้งนี้ผมใส่มาเป็น4แท่งนะครับแท่งที่1นะครับแท่งที่2แท่งที่3แท่งที่4
มันจะเริ่มยากขึ้นแล้วตัวอย่างนะครับเช่นหากเราไม่สามารถเข้าใจแท่งเทียนบน time frame day นะครับก็คือ time frame ที่เป็น1แท่งเนี่ยในปริมาณ4แท่งรวมกันเนี่ยเราเนี่ยสามารถสร้างให้มันเป็น1แท่งได้มันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับคือ time frame day เนี่ยในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือในมือถือเนี่ยมันจะไม่มี time frame 4 day นะครับมันจะมีแค่ time frame 1 week หรือ1 day นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการดูปริมาณในช่วง4วันที่ผ่านมาโดยที่รวมเป็น1แท่งเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีการดูวอลลุ่มแบบนี้ได้นะครับเริ่มที่ราคาเปิดตรงนี้ราคาต่ำสุดราคาสูงสุดนะครับเราจะรวมเป็น1แท่งนะครับเริ่มนะครับราคามีการเปิดตรงนี้นะครับก็คือแท่งที่1เนี่ยตรงนี้นะครับมีการขายลงมาและมีการขายลงมาต่อในแท่งที่2นะครับจากนั้นมีแรงซื้อกลับขึ้นไปปึ๊บตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้จากนั้นมีแรงซื้อกลับขึ้นไปอีกในแท่งที่4นี่เราได้และจุดสูงสุดต่ำสุดทีนี้เรามาดูวอลลุ่มกันนะครับเพื่อให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับตามสูตรเราเริ่มจากแท่งนี้แท่งที่1ก่อนนะครับมีแรงขายลงมาแล้วแท่งที่2มีแรงขายลงไปต่อจากนั้นด้านล่างสุดในแท่งที่3มีแรงซื้อกลับขึ้นมาปึ๊บแบบนี้แท่งที่4ขึ้นไปต่อแบบนี้แล้วมีข้างบนที่มีแรงขายลงมานิดนึงนะครับที่เป็นไส้ใส่ให้นิดนึงนะครับจะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับลักษณะของแท่งสีแดงที่เป็น2แท่งแบบเนี้ยมันถูกกลืนกินด้วยแท่งสีเขียวที่เป็น2แท่งฝั่งนี้ไปหมดเลยนะครับเดี๋ยววาดแบบนี้นะครับอาจจะขี้เหร่นิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอามาพลอตเป็นกราฟนะครับถ้ามันพลอตออกมาเป็นแท่งเทียนนะครับมันจะได้ลักษณะแบบนี้นี่นะครับพอเราเห็นลักษณะกราฟที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราไปดูใน time frame ที่ใหญ่กว่าเนี่ยเราก็มักจะเจอลักษณะที่เป็นทิ้งไส้แบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ามีปริมาณแรงซื้อมากกว่าแรงขายนั่นเองนะครับอันนี้เป็นทริคง่ายๆเลยนะครับคือเราเน้นดูที่วอลลุ่มตามสูตรเรานะครับมาที่รูปแบบของการอ่านแรงที่เป็นพื้นฐานผมเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปเรียนรู้ได้นะครับอย่างแท่งนี้นะครับมันก็เป็นแท่งแรงซื้อนะครับที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับที่เป็นแบบ bullet candle แท่งตันๆมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายชัดเจนส่วนนี้ก็บ่งบอกถึงการปฏิเสธราคาด้วยแรงขายแต่ฝ่ายซื้อยังเป็นฝ่ายชนะอยู่เพราะว่ามันเป็นแท่งที่ปิดสูงกว่าราคาเปิดนะครับส่วนอันนี้นะครับมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงซื้อนะครับและแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับมันทิ้งไส้ด้านล่างแต่ว่าปิดแท่งสูงกว่าราคาเปิดก็แปลว่ามีแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับส่วนอันนี้อันที่4ก็มีแรงขายที่แข็งแกร่งรูปแบบที่5แสดงถึงการปฏิเสธราคาด้วยแรงซื้อจากด้านล่างนะครับแต่แรงขายยังเป็นฝ่ายชนะอยู่ส่วนอันสุดท้ายนะครับมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงขายจากด้านบนนะครับและแรงขายเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับประมาณนี้ส่วนด้านล่างเนี่ยบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนนะครับแรงซื้อขายไม่ชัดเจนนะครับบ่งบอกถึงความลังเลใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในช่วงเวลานั้นนะครับถ้าเจอแท่งแบบนี้เราอาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันบ่งบอกถึงว่ามันยังไม่มีทิศทางนะอาจจะรอแท่งที่เป็น bearish หรือ bullish แบบชัดเจนก่อนนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างการดูแรงในการใช้งานจริงนะครับรูปแบบการใช้งานเนี่ยเวลาที่เราใช้แท่งเทียนนะครับเราเนี่ยควรใช้เทรดตามเทรนด์นะครับเพราะว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยถ้าเราไปใช้ส่วนเทรนด์เนี่ยมันจะมีโอกาสผิดเยอะนะครับส่วนใครที่ยังดูเทรนด์ไม่ออกดูโครงสร้างราคาไม่ออกนะครับก็ติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนในรูปแบบที่เข้าใจง่ายในแบบที่เป็นพื้นฐานเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับมาดูนะครับตัวอย่างถ้าในเทรนขาขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในเทรนขาขึ้นในเทรนขาขึ้นเนี่ยเรามักจะเจอแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงมีแรงซื้อชัดเจนที่แข็งแกร่งอย่างแท่งนี้นะครับเป็นแท่งบูริตนะครับก็คือเป็นแท่งกระทิงนั่นเอง
มีแท่งเป็นตันๆนะครับสีเขียวชัดเจนมีบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับส่วนด้านล่างเห็นไหมรูปแบบที่บ่งบอกถึงมีการปฏิเสธราคาจากแรงซื้อกลับขึ้นมาเป็นแรงซื้อที่ชัดเจนนะครับถ้ามันมีแท่งบุลลิตตามด้วยเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถเปิดบายได้นะครับแต่ว่ามันจะมีกลยุทธ์ต่างๆอีกนะซึ่งอันนี้เป็นแค่พื้นฐานเฉยๆนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้กันต่อมาดูนะครับอย่างถ้าเราเจอแท่งที่เป็นแท่งสีแดงแบบ bearish candle ในเทรนขึ้นเนี่ยมันมักจะแพ้เทรนขึ้นนะอย่างเนี้ยเห็นไหมเป็นแท่งที่บ่งบอกถึงแรงขายแต่ว่าพอมันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยมันก็มักจะแพ้เทรนนะครับดังนั้นแท่งเทียนเนี่ยควรใช้ให้ถูกนะครับนี่อันนี้บ่งบอกถึงแรงซื้อที่เป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับเราก็สามารถเปิดบายได้นะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงแรงซื้อเช่นกันนะครับนี่เราลองเอาไปสังเกตดูนะเราจะเจอบ่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเนี่ยสามารถใช้กลยุทธ์การรวมแท่งเทียนได้นะครับในการวิเคราะห์อ่านแรงแล้วก็เอาไปรวมกับการใช้เทคนิคพวก RSI พวกอินดิเคเตอร์ต่างๆได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับก็ถ้าเจอแท่งแบบที่บ่งบอกถึงแรงซื้อใกล้บริเวณแนวรับเนี่ยเราก็สามารถซื้อแล้วก็คาดหวังว่ามันจะขึ้นไปได้นะครับมาดูตัวอย่างที่2นะครับนี่อันนี้ตัวอย่างในเทรนขาลงนะครับตัวอย่างในเทรนขาลงเราจะใช้แท่งเทียนในช่วงขาลงนะครับเราก็มาดูนะครับถ้าในช่วงขาลงเนี่ยเราก็พยายามดูแท่งที่บ่งบอกถึงมีแรงขายเป็นฝ่ายชนะหรือเป็นฝ่ายชนะชัดเจนนะครับอย่างแท่งนี้นะครับบ่งบอกถึงมีแรงขายชัดเจนเลยนะครับแล้วแบบ1แท่ง2แท่ง3แท่งนะครับพอกราฟมันกลับขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถหาจังหวะเซลล์ได้ไอ้แท่งแบบเนี้ยมันเรียกแท่งโมเมนตัมนะครับที่เรียงกันเป็น 3-4 แท่งนะครับแท่งแดงแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะมีสอนนะครับใน EP ถัดไปว่าการเทรดตามโมเมนตัมมันดูยังไงอย่างอันนี้เห็นไหมมีแรงขายชัดเจนนะครับตรงนี้มีแรงปฏิเสธราคาด้วยแรงขายนะครับทำให้มันปิดแท่งแต่ว่าตัวแรงซื้อยังเป็นฝ่ายชนะอยู่แต่ถ้ามันรวมกัน2แท่งอย่างที่เราใช้เทคนิคการรวมแท่งเทียนเนี่ยโดยรวมแท่งที่1กับที่2เข้าด้วยกันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแท่งเนี่ยมันเป็นแท่งที่บ่งบอกถึงแรงขายชัดเจนเลยนะครับก็เปิดเซลล์ตรงนี้ stop loss ด้านบนนะครับกราฟก็มีโอกาสที่จะลงไปนั่นเองนะครับก็จริงๆตรงนี้มันโดนแนวต้านด้วยนะจากแรงที่มีโมเมนตัมฝั่งขาลมที่เป็นเทรนลงพอมันเจอแท่งแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะชนะสูงนะครับกับกันถ้าเรามาเจอแท่งมีแรงซื้อนะครับอย่างแท่งเนี้ยไอตัวแท่งแบบนี้นะครับมีแรงซื้อแต่พอมันเป็นเทรนขาลงนะครับถ้าเราไปบายตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันมีโอกาสแพ้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในเทรนขาลงเราควรโฟกัสแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงแรงขายนะครับต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในเทรนขาขึ้นครับเราก็พยายามดูบ่อยๆนะครับดูกราฟเห็นไหมเนี่ยแท่งแบบนี้แท่งตันๆนะครับบ่งบอกแรงซื้อที่แข็งแกร่งถ้าเราเปิด buy และ stop loss ด้านล่างก็มีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะขึ้นไปนะครับแต่ว่าบางแท่งเนี่ยมันเป็นแท่งที่แบบสูงมากแล้วเราก็รอให้กราฟมันมารีเทสก่อนเราให้ลงมาสักครึ่งแท่งของแท่งที่ดันขึ้นไปเนี่ยเราก็หาจังหวะเปิด buy ได้นะครับแล้วก็กราฟเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปตามเทรนด์นั่นเองเนี่ยเห็นไหมแท่งนี้นะครับบ่งบอกถึงมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับก็คือช่วงหนึ่งเนี่ยมันเคยมีแรงขายเทลงไปใช่ไหมแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็นวิธีการตีความนะครับส่วนแท่งนี้นะครับเห็นไหมว่ามันเป็นแท่งสีเขียวแต่ว่าบ่งบอกถึงมีการปฏิเสธราคาด้วยแรงขายนะครับแต่พอมันเป็นเทรนขาขึ้นกราฟเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะครับดังนั้นถ้าเราเจอแท่งแบบนี้ในลักษณะเทรนขาขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเซลล์นะครับในเทรนขาขึ้นเราควรมองหาแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงมีแรงซื้อที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งพอเราเอาแท่งเทียนเนี่ยมารวมกับเทรนนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนแท่งที่เป็นแท่งแบบโดจิแบบนี้นะครับพวกที่บ่งบอกถึงความลังเลใจนะครับเราอาจจะรอแท่งที่มีแรงชัดเจนมาเป็นตัวบอกทิศทางก่อนเราถึงจะใช้งานมันได้ดีนะครับก็ประมาณนี้
อันนี้เป็นรูปแบบนะก็สามารถแคปไปได้นะครับซึ่งไอตัวแท่งเทียนหรือรูปแบบต่างๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงที่มาที่ไปแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องจำก็ได้แต่ว่าถ้าบางตำราเนี่ยเขาจะมีการพูดชื่อแท่งเทียนหรือรูปแบบนี้นะครับเราก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปดูได้นะครับว่าแท่งแบบนี้แล้วมันใช้แบบไหนได้นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับซึ่งรูปแบบแท่งเทียนเหล่านี้นะครับเวลาที่เราเอาไปใช้เนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเราเนี่ยจะต้องการใช้ให้มันมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับก็ต้องใช้ให้ถูกที่นะครับเช่นอยู่ในโซนที่สำคัญและใช้ได้ผลดีนะครับเมื่อใช้เทรดตามแนวโน้มหลักก็คือตามเทรนด์นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับหากจะใช้แท่งเทียนในการเทรดควรใช้เทคนิคอื่นประกอบด้วยซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองถ้าเราใช้แท่งเทียนแบบเพียวๆเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ชนะหรือวินเรทอาจจะต่ำนะครับแต่ถ้าเราใช้คู่กับเทคนิคการดูเทรนด์หรือการดู RSI เข้าไปเสริมเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เพิ่มโอกาสชนะมากขึ้นนะครับแต่ก็อย่าลืมความเสี่ยงนะเราต้องมี SL ตลอดนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่า SL คืออะไรคำนวณหลอดไซส์แบบไหนสามารถไปดูได้ที่ EP 8 ได้นะครับมีทั้งหมด3 EP นะครับต่อไปนะครับทีนี้ผมมีการบ้านให้ทำนะครับซึ่งไม่ได้บังคับนะแต่ว่าใครไปทำก็จะได้เรื่องของการอ่านแรงแล้วก็การรวมแท่งเทียนนะครับซึ่งมันช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องพื้นฐานการเทรดด้วยแท่งเทียนมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจถึงแรงที่บ่งบอกผ่านมาถึงแท่งเทียนนะครับก็มีทั้งหมด31 32นะครับตัวที่เป็นการบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะไว้ที่เพจนะครับก็สามารถไปดูที่เพจได้เดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทีหลังอีกทีนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยลองไปเล่นดูนะครับมันจะมีตัวอย่างการรวมอยู่แล้วอย่างอันเนี้ยนะครับเป็นตัวอย่างการรวมแล้วก็มีทั้งแบบ2แท่งที่รวมกัน4แท่งที่รวมกัน3แท่งที่รวมกันเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ให้ติ๊กบอกนะครับว่ามันเป็นแรงซื้อชนะหรือแรงขายชนะนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจการดูแรงซื้อแรงขายจากแท่งเทียนได้มากขึ้นนะครับก็ใครทำคนนั้นก็ได้นะครับไม่บังคับนะครับก็ไปรับไฟล์ที่เพจ Facebook ดูดีเทรดดิ้งได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าใครยังสงสัยตรงไหนนะครับหรือว่าดูแล้วยังไม่เข้าใจนะครับลองดูสักรอบที่2รอบที่3ดูนะครับเผื่อว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็เป็นนะเมื่อก่อนเนี่ยผมดู1ครั้งยังไม่เข้าใจเพราะว่ามันเป็นการดูครั้งแรกพอดูครั้งที่2เนี่ยเราจะเริ่มจดจำรูปแบบแล้วก็เข้าใจถึงแก่นมันมากขึ้นนะครับพอรอบที่3เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยแบบเข้าถึงฝังลงไปในสมองเลยนะครับก็พยายามดูหลายๆรอบนะครับแต่ก็ถ้าไม่เข้าใจจริงก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปที่กลุ่ม Facebook ได้นะครับก็ทักมาที่ LINE หรือเพจก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆกดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ